นี้เราออกเดินทางจากกรุงเทพมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพื่อมาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีโดยทริปนี้เราจะพาไปกินของอร่อยผายซับข้ามจังหวัดและไปบุกป่ายุคไดโนเสาร์กันครับมาถึงที่แรกที่นี่ก็คือถนนตรอกโรงยาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สะท้อนเรื่องราวของบรรยากาศความเป็นเมืองอุทัยได้เป็นอย่างดีเลยครับใครจะคิดว่าถนนคนเดินเล็กๆแห่งนี้แต่ก่อนนั้นเคยเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยของชาวจีนจำนวนมากเลยนะครับซึ่งเป็นแหล่งสูบฝิ่นที่เปิดอย่างถูกกฎหมายบรรยากาศที่นี่ก็จึงเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่มาซื้อขายและสูบฝิ่นกันอย่างเสรีทำให้ชาวบ้านในละแวกนี้เรียกตรอกนี้จนติดปากว่าตรอกโรงยาต่อมาในปี 2500 ครับเมื่อรัฐบาลประกาศให้ฝิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายตรอกโรงยาก็จึงซบเซาลงไปโดยปริยายจนกระทั่งได้ถูกปลุกให้ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้งนะครับกลายเป็นถนนคนเดินกลางเมืองอุทัยธานีที่ยังคงทิ้งร่องรอยของความเจริญรุ่งเรืองในอดีตโดยบ้านไม้เก่าแก่ที่ถูกปรับปรุงให้กลายเป็นร้านค้าร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟรวมถึงร้านขายของที่ระลึกจนทำให้ตรอกโรงยาแห่งนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งครับถนนคนเดินตรอกโรงยานี้นะครับเปิดทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มตั้งอยู่ใจกลางเมืองอุทัยธานีไม่ไกลจากตลาดสดริมน้ำสแกกรังที่พรุ่งนี้เราจะไปพายซับกันนะครับและตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะไปหาของกินกันครับเอาละครับเราเจอเป้าหมายแรกแล้วกับข้าวเกรี๊ยวปากหม้อบอกเลยนะครับว่าร้านนี้เนี่ยไม่มาถือว่าพลาดครับเพราะว่าเขามีอยู่ร้านเดียวในตลาดเลยมันเป็นอะไรที่ดึงดูดมากๆเลยนะฮะสำหรับข้าวเกรี๊ยวปากหม้อที่ทำสดๆร้อนๆมีไส้ให้เลือกด้วยกันถึง6ไส้ด้วยกันนะครับก็จะมีกุยช่ายเผือกไส้ฟักทองมีไส้แครอทถั่วที่เป็นไส้ยอดนิยมและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไส้หน่อไม้ครับเพราะหน่อไม้เนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของอุทัยธานีเลยนะครับอีกหนึ่งที่เด็ดของร้านนี้นะครับก็คือน้ำจิ้มเลยโดยร้านเนี้ยเขาจะใช้น้ำจิ้มถั่วซึ่งมันทำให้มีความหอมเป็นพิเศษเมื่อรวมกับแป้งบางๆเหนียวๆบอกเลยนะครับว่าฟินมากออเดอร์ร้านแรกผ่านไปแล้วนะครับเราเดินต่อไปกันนิดนึงระหว่างทางครับก็จะเจอขนมต่างๆทั้งถั่วทอดแมลงทอดหมูทอดร้านเด็ดและเรามาสะดุดกับสิ่งนี้ครับเขาเรียกว่าริวกิวนะครับก็จะเป็นเนื้อปลาที่นำปลาริวกิวมาย่างไฟในแบบโบราณก็จะทำให้มีความหอมของเนื้อปลาแล้วก็มีความกรอบกรุบไปในตัวเลยล่ะครับจริงๆก็ไม่ได้รอนานเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ5ชั่วโมงว้ายล้อเล่นนะครับแค่15นาทีก็ได้กินแล้วครับจะเห็นว่าน้ำจิ้มของเขานะครับมีความเข้มข้นมากๆแล้วตัวหมูนี่บอกเลยว่านุ่มสุดๆด้วยความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับผมยกให้ร้านนี้เป็นร้านหมูสะเต๊ะที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปถามพี่เขาหน่อยดีกว่าครับว่าเขามีเคล็ดลับยังไงในการย่างให้มันนุ่มได้ขนาดนี้ซึ่งจากที่ไปถามพี่เขามานะครับเขาบอกว่าเคล็ดลับความนุ่มเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่ส่วนผสมเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้แต่แน่นอนว่าเป็นสูตรเด็ดของร้านและอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเร็วในการหมุนนะครับซึ่งต้องใช้จังหวะในการหมุนให้พอดีแล้วก็มีความสุกพอดีเพื่อให้หมูเนี่ยครับออกมานุ่มที่สุดนั่นเองไปดูลีลาการหมุนของพี่เขาเลยครับโอ้โหสุดยอดมากๆจริงครับเราดูเลยยังมีของกินให้ฟินอีกเยอะเลยนะครับที่ตอกลงยานอกจากข้าวเกรี๊ยวปากหม้อริวกิวหมูสเต็กหรือของอื่นๆอีกหลายอย่างรับรองว่าถ้าได้มาที่นี่นะครับคุณจะอยากกินไปซะทุกอย่างจริงๆซึ่งเราก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปที่พักพอสมควรแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปพักผ่อนกันพอพรุ่งนี้เนี่ยโอ้โหเรามีภารกิจใหญ่ครับก็คือการพายซับข้ามจังหวัดเราจะล่องแม่น้ำสแกกรังจะรอดหรือจะร่วงเดี๋ยวไปตามดูกันครับวันนี้ตื่นเช้าด้วยความสดใสครับผมเรามีนัดพี่ๆออกเดินทางไปพายซับกันซึ่งเราจะเดินทางกว่า10กิโลเมตรเลยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับมือใหม่อย่างผมเนี่ยมาถึงจุดหมายแรกของเรานะครับโอ้โหเหนื่อยใช้ได้เลยนะครับจริงๆแค่ไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำจากจุดสตาร์ทมาที่ตลาดแห่งนี้บอกเลยว่าสนุกแน่ๆวันนี้เราแวะเติมพลังก่อนครับมาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรรองท้องกันบ้างตลาดเช้าริมแม่น้ำสแกกรังนะครับก็เป็นตลาดท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุทัยธานีชาวบ้านก็จะตั้งแผงขายกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยล่ะครับโดยมีสินค้าจำหน่ายมากมายไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวอาหารขนมของสดต่างๆโดยเฉพาะปลาท้องถิ่นครับอย่างปลาแรดเนี่ยก็คือของขึ้นชื่อของจังหวัดอุทัยธานีนั่นเองครับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนะครับก็จะนิยมมาจับจ่ายซื้อของกินกันที่ตลาดแห่งนี้ซึ่งนอกจากจะได้แวะชมวิวแม่น้ำแล้วก็ใส่บาตรในยามเช้าแล้วด้วยเนี่ยตลาดเช้าได้เวลาที่เราจะออกเดินทางต่อไปเนี้ยคือของจริงแล้วนะครับแม่น้ำสแกกรังนะครับก็มีที่มาจากชื่อของหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มีต้นสแกขึ้นอยู่หนาแน่นนั่นเองครับมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาในจังหวัดกำแพงเพชรไหลผ่านนครสวรรค์ลงมายังอุทัยธานีแล้วก็มาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีโดยมีความยาวประมาณ225กิโลเมตรเลยนะครับหล่อเลี้ยงผู้คนมานานหลายปีโดยเฉพาะชาวเรือนแพที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับแม่น้ำสายนี้จะเห็นว่าบ้านเรือนแพต่างๆในแม่น้ำทุกหลังเนี่ยนะครับต่างก็มีเลขที่บ้านเป็นของตัวเองด้วยนะครับเจ๋งมากๆก็ถือว่าจบไปแบบโอ้โหหืดขึ้นคอเลยล่ะครับกับการพายซับได้เห็นวิถีชีวิตของคนริมน้ำเป็นวันที่คุ้มค่ามากๆขึ้นมาจากน้ำก็เริ่มหิวเลยล่ะครับเดี๋ยวเราเข้าเมืองไปดีกว่าเราจะไปหาข้าวเที่ยงกินกันครับว่าข้างในเมืองมีอะไรดีบ้างเราขับรถเข้ามาในเมืองนะครับก็มาเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านหนึ่งครับดูน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปโฉบสักหน่อยร้านนี้นะครับเขาใช้เอ็นกับแก้มของเนื้อนะครับมาตุ๋นซึ่งมันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดส่วนนี้นะครับมีน้อยแล้วก็หายากมากๆแค่เห็นภาพก็รู้สึกได้ถึงความนุ่มหนึบแล้วล่ะครับไปลองชิมกันเลยครับท้องอิ่มเรียบร้อยนะครับเตรียมตัวเดินทางกลับแต่ถ้าไม่ได้แวะที่นี่ก็คงถือว่ามาไม่ถึงอุทัยธานีนะครับเพราะเขาบอกว่าป่าที่นี่ฟีลเหมือนหลงเข้าไปในยุคไดโนเสาร์ยังไงอย่างนั้นเลยเราก็เลยมาที่นี่ฮะหุบป่าตาดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์มากๆแหล่งท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์อยู่ที่ถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ครับซึ่งเราจะต้องเดินผ่านเข้าไปเพื่อที่จะชมป่าโบราณที่ซ่อนอยู่ภายในนั่นเองครับซึ่งเขาหินปูนนี้นะครับมีอายุเก่าแก่ประมาณ245
ถึง 286 ล้านปีเลยล่ะครับเมื่อถูกน้ำฝนกัดเซาะเข้าบ่อยๆนะครับก็จะทะลุทะลวงไปตามรอยแยกของหินจนเกิดเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่อยู่ภายในเขาเลยล่ะครับซึ่งกระบวนการนี้นะครับใช้เวลานับแสนนับหมื่นปีเลยทีเดียวจนกระทั่งเพดานถ้ำถล่มลงมาตามกาลเวลาก็ทำให้พืชพันธุ์ไม้ต่างๆด้านบนเนี่ยจากนั้นจึงเกิดป่าขึ้นอยู่ภายในถ้ำนั่นเองครับการจะเข้าไปเดินชมป่าตาดที่อยู่ด้านในขอเพียงแค่คุณมีแค่ไฟฉายและก็รองเท้าผ้าใบก็พร้อมที่จะลุยได้แล้วล่ะครับเพราะว่าด้านในนะครับเขาทำเส้นทางเอาไว้ให้เดินทางได้สะดวกมากๆไม่ต้องมีการปีนป่ายอะไรแต่อย่างใดตลอดทางก็จะมีป้ายให้ความรู้ที่ทำให้คุณอ่านได้ไม่เบื่อเลยล่ะครับซึ่งระหว่างทางนี้นะครับก็อาจจะได้พบเจอกับสัตว์ท้องถิ่นนะครับเช่นเลี้ยงผาไก่ฟ้าเราอาจจะเห็นตัวเขายากนิดนึงแต่แน่นอนว่าจะได้ยินเสียงเขามาเรื่อยๆและอีกส่วนที่เป็นไฮไลท์มากที่สุดของที่นี่ก็คือกิ้งกือมังกรสีชมพูครับซึ่งสัตว์ชนิดนี้นะครับเราจะพบได้ในช่วงปลายฝนต้นหนาวของทุกปีเท่านั้นก็ประมาณเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนล่ะครับเป็นสัตว์หาดูยากที่ค้นพบในประเทศไทยที่หุบป่าตาดแห่งนี้เป็นที่แรกเลยนะครับเมื่อโตเต็มที่แล้วนะครับก็จะมีลำตัวยาวถึง7เซนติเมตรเลยเข้ามาด้านในนะครับก็รู้สึกเย็นมากๆแต่น่าเสียดายนะครับวันนี้ที่เราไม่ได้เจอกับกิ้งกือมังกรสีชมพูแต่ไม่เป็นไรครับแค่ได้มาเที่ยวที่นี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วล่ะครับ